สวัสดีครับ5 พฤติกรรมที่ทำให้เกียร์พังครับเกียร์ออโต้นะครับก็หลายๆท่านก็มีปัญหาว่าเกียร์พังครับ ก็จริงๆแล้วเกียร์ออโต้มันไม่ได้พังง่ายๆหรอกครับที่มันพังเนี่ยก็คือท่านทำมันพังนั่นแหละพังก็ต้องพูดตรงๆนะครับถ้าอยู่ดีๆมันไม่พังหรอกครับถ้าไม่ไปทำมันพังนะแล้ว5 พฤติกรรมที่ทำให้มันพังเนี่ยก็มักจะนิยมทำกันเสียด้วยนะครับโอ้ยมาเริ่มกันเลยแล้วกันครับพฤติกรรมแรกนะครับที่ทำให้พังเยอะที่สุดพังหนักที่สุดก็คือการดัดแปลงครับหรือการแต่งมันนะครับ โอ้ยคือคือของมันก็อยู่ดีๆอะครับแต่ก็ไปดัดแปลงมันนะครับเช่นไปดัดแปลงไปใส่ออยล์เกียร์ไปอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงโปรแกรมของมันนะครับหรือว่าไปใส่น้ำมันเกียร์อ่าที่คิดว่าวิเศษวิโสเลิศเลออะไรแบบนั้นนะครับพังครับนะครับพวกนี้ทำให้เกียร์พังครับอ่ะแล้วพังกันเยอะด้วยครับจากเหตุผลอันนี้ ดังนั้นอันนี้ก็คือที่สุดของการทำให้เกียร์พังแล้วครับใน5 พฤติกรรมนะครับต่อมาข้อ2ครับข้อ2นี่ก็ตามมาติดๆนะครับคือพฤติกรรมแบบนี้ก็ทำให้เกียร์พังครับคืออะไรคือการใช้เกียร์ดีครับดี drive กับทุกงานครับใช้เกียร์ดีตลอดเวลาเลยนะครับแม้แต่ขึ้นเขาจะแซงลงเขาอะไรก็ใช้แต่เกียร์ดีครับด้วยความเข้าใจว่าเกียร์ดีนี่มันคือดีนะครับคือดีเลิศดีงามดีเด่นนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเกียร์ดีมันก็แค่เกียร์ drive ครับก็แค่เกียร์ขับนะครับก็ขับก็คือขับปกตินะครับปกติก็คือทางราบนะครับไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าท่านจะแซงท่านก็ควรจะใช้เกียร์ M หรือเกียร์ D3 หรือปิดoverdrive นะครับถ้าท่านจะขึ้นเขาท่านก็ควรจะใช้เกียร์ L เป็นต้นนะครับลงเขาก็เกียร์ L นะครับไม่ใช่ว่าสแลนใช้เกียร์ดีมันไปตลอดเวลานะครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างนั้นนะครับแล้วพอใช้แต่เกียร์ดีมันก็ร้อนนะครับพอมันร้อนมันก็พังครับนะครับดังนั้นการใช้เกียร์ดีกับทุกงานเนี่ยมันก็เป็นอันดับที่2ที่ทำให้เกียร์มันพังนั่นเองนะครับต่อมาอันดับที่3นะครับอันนี้ก็คือการใช้น้ำมันเกียร์ผิดครับซึ่งบางก็พูดอยู่บ่อยๆนะครับว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับควรจะใช้ของศูนย์นะครับไปซื้อที่ศูนย์นะครับไม่ต้องไปสแลนไปใช้ของข้างนอกครับเพราะว่าของศูนย์เนี่ยแหละมันเหมาะสมที่สุดนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับของศูนย์กับของข้างนอกมันไม่เหมือนกันแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเหมือนกันแต่เขาจะขายของถ้าเขาบอกมันไม่เหมือนกันแล้วท่านจะไปซื้อของเขาไหมครับก็ไม่เขาก็ขายไม่ออกดังนั้นเขาก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกันทั้งจริงๆมันไม่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นอันดับที่3ครับเพราะว่าพอน้ำมันเกียร์มันผิดมันก็ทำให้การทำงานของมันผิดพลาดผิดเพี้ยนไปมากๆมันก็พังนะครับก็เป็นอันดับที่3ของการทำให้เกียร์พังครับต่อมาอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมประหลาดนะครับอันดับที่4กับอันดับที่5นี่จะเป็นพฤติกรรมประหลาดครับในการใช้เกียร์คืออันดับที่4นะครับที่บางเห็นบ่อยๆเลยนะการที่ท่านจะเปลี่ยนทิศทางครับเปลี่ยนจากเดินหน้ามาถอยหลังเปลี่ยนจากดีมา R เปลี่ยนจาก R ไปดีเนี่ยจากถอยหลังไปเดินหน้าอะไรแบบนี้ท่านต้องให้รถมันหยุดสนิทเสียก่อนนะครับให้รถมันหยุดสนิทเสียก่อนเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะขัดกันนะครับแล้วมันก็จะพังครับง่ายๆครับท่านให้รถมันหยุดสนิทแล้วท่านดันไปที่ N ก่อนนะครับแล้วค่อยไปที่ D หรือ R นะสมมุติท่านอยู่ D ท่านจะถอยรถ
ท่านก็ดันไปที่ N ก่อนแล้วค่อยดันไปที่ R หรือท่านถอยรถมาแล้วท่านจะเดินหน้ามันอยู่ที่ R อยู่ท่านก็ดันมาที่ N แล้วก็ให้รถมันหยุดสนิทก่อนทุกอย่างให้รถมันหยุดสนิทก่อนนะครับแม้แต่จาก R มา N D ไป N เนี่ยก็ให้มันหยุดสนิทเสียก่อนนะครับนะบางคนนี่ก็ลากปืดนะครับพังนะครับพังต่อมาพฤติกรรมที่5ครับที่ทำให้เกียร์พังอันนี้ก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะครับไม่รู้ก็ทำไปทำไมนะคือการใส่เกียร์ N แล้วปล่อยไหลครับคือสมมุติเขานึกว่าเป็นเกียร์ว่างเหมือนรถเกียร์ธรรมดาไงครับแต่นั่นมันคือเกียร์ธรรมดามันทำได้นะครับแต่ก็ไม่ควรทำอยู่ดีนะครับอันนี้มันเป็นรถเกียร์ออโต้มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นเรื่องการทำงานของมันเนี่ยบางได้เคยอธิบายไปแล้วก็ไม่อธิบายตอนนี้นะเพราะว่ามันจะอธิบายแล้วยาวเอาเป็นว่าการที่ท่านขับมาเนี่ยแล้วท่านใส่เกียร์ N ปล่อยไหลเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกียร์มันร้อนเกินกว่าที่มันปกติร้อนเกินปกติร้อนผิดปกติมันก็ทำให้เกียร์พังครับดังนั้นท่านก็ไม่ต้องทำเฮียอะไรหรอกครับนะท่านก็ขับมันไปอย่างนั้นนั่นแหละอยู่เกียร์ดีก็ปล่อยมันไหลไปนะครับมันมีเพลงอะไรนะครับปล่อยมันไหลไปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับลองไม่จบเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็ไม่ต้องไปใส่เกียร์ N นะครับสรุปนะไม่รู้จะใส่ทำไมให้มันลำบากนะครับก็หลักๆนะครับของ5พฤติกรรมที่ทำให้เกียร์พังครับนะครับก็อย่าไปทำรู้อย่างนี้ก็อย่าไปทำง่ายๆครับเพราะไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะครับไอ้ทั้ง5ประการเนี่ยท่านสังเกตไหมว่าทั้ง5ประการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมนะครับเอาตั้งแต่ประการแรกอะไรวะดัดแปลงนะครับแต่งท่านจะแต่งมันทำไมครับท่านจะดัดแปลงมันทำไมครับของเดิมๆเขาก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วนะ ไปทำไมประการต่อมาใช้เกียร์ดีในทุกงานท่านจะทำไมครับก็เขามีเกียร์ M มีเกียร์ D3 มีเกียร์3มีเกียร์2มีเกียร์ L มีอะไรให้ท่านเลือกแล้วท่านทำไมท่านจะต้องดันทุลังใช้แต่เกียร์ดีครับนะทำไมใช้ทำไมนะครับแบบนั้นนะแล้วก็ไอการเปลี่ยนเกียร์ครับก็ท่านจะรอสักแป๊บหนึ่งมันจะไม่ได้เหรอครับทำไมท่านรถมันยังไม่ท่านจะหยุดเลยท่านลากปืดมันก็พังนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์นี่น้ำมันเกียร์นี่ก็เหลวไหลมากๆก็ของศูนย์มันก็ไม่ได้แพงดีไม่ดีเนี่ยของศูนย์เนี่ยมันถูกกว่าไอของข้างนอกอีกนะเพราะของข้างนอกเขาจะบอกว่ามันเป็นของดีของพิเศษเขาจะต้องขายแพงๆเพื่อที่ว่าท่านเนี่ยจะได้หลงไปซื้อของเขาถ้าเขาขายเท่ากันหรือถูกกว่าศูนย์เนี่ยท่านไม่ใช้หรอกท่านก็ไปใช้ของศูนย์เพราะใครๆก็รักรถนะครับแต่รักมันก็ต้องรักให้ถูกทางนะครับเมื่อก่อนตอนสมัยบางนี่มันจะมีรายการตอนเย็นๆรายการรักลูกให้ถูกทางนะครับก็ไม่เกี่ยวพูดเลื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็ไอ้ใส่เกียร์ N ปล่อยไหลเนี่ยมันท่านจะทำให้มันลำบากทำไมบางก็ไม่เข้าใจนะแต่มันก็มีคนทำแบบนั้นนะครับทั้ง5ประการเนี่ยมีทำนะครับแล้วทำกันเยอะด้วยแล้วมันก็พังครับพอมันพังแล้วเป็นไงโทษรถครับนะครับช่างก็ไม่โทษนะครับไม่โทษช่างที่แนะนำไม่โทษนะครับโทษรถว่ารถเขาผลิตมาไม่ดีวิศวกรไม่เก่งฉันเก่งกว่าวิศวกรโอ้ไปกันยืดยาวเลยครับก็เนี่ยแหละครับก็เอาประมาณนี้ครับมันไม่ต้องสรุปแล้วเนาะเพราะมันก็สรุปไปในตัวมันแล้วล่ะครับก็อย่าไปทำสรุปง่ายๆไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันคือการทำให้มันพังก็อย่าไปทำนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ